ครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบนทั้งหมด Node Full Stack Node Full Stack เรียกว่า MERN Stack Node คืออะไร MERN คืออะไรผมจะอธิบายว่าทั้งหมดคืออะไรจนถึงตอนนี้เราเรียนเกี่ยวกับ React เราเรียนเกี่ยวกับใช้งาน React อย่างไรกับ Firebase ใช้งาน React กับ authentication กับ front end frameworks อย่างไรกับ Django อย่างไรและยังไม่ตั้งใจบนติดตั้ง React กับ database จริงๆครับและก่อนติดตั้งกับ database จริงๆจำเป็นต้องใช้ middleware ระหว่าง database และ React ก็มี databaseติดตั้งกับ React directly ไม่ได้ React คุยกับ database directly ไม่ได้เพราะว่า database usually doesn't have an API to interface with. So มีปัญหากับ databases. So React คุยกับ database อย่างไรครับ with database how แนะนำ express so มี express ใช้ขอโทษครับ uses APIs to communicate with React and database calls to pull and write or read and write to the database. So มี React จะใช้ Express คุยกับ database ใช้ database อะไรครับใช้ database MongoDB ส่วนมากข้างใน MERN Stack so มี MERN Stack คือ MongoDB คือ NoSQL Database ผมจะอธิบายว่า NoSQL Database คืออะไรในอนาคตแต่ว่าเพื่อวันนี้จะรู้ว่ามี NoSQL Database คือ MongoDB ถ้าเกิดว่าอยากใช้ Relational Database ใช้ได้แต่ว่าข้างในคอร์สนี้จะตั้งใจบน MongoDB และใช้ JSON Object ข้างใน Database แต่ว่าวันนี้จะตั้งใจบน Express และหลังจากนั้นจะอธิบายว่า Mongo ใช้งานอย่างไรครับและมี React มี Express มี Mongo และทั้งหมดนี้จะใช้ Node.js technology framework to support React and Express so มี MERN Stack ทำไมเพราะว่ามี MongoDBมี Express มี React และมี Node so มีทั้งหมดมีทั้งสี่นี้จะรวมกันเรียกว่า MERN Stack so วันนี้จะตั้งใจบน Express และแสดงว่าใช้ Express อย่างไรติดตั้ง Express กับ React อย่างไรและในอนาคตติดตั้ง Express กับ MongoDB และหลังจากติดตั้งกับ MongoDB ติดตั้ง React กับข้อมูลข้างใน database อย่างไรใส่ข้อมูลใน database เรียกข้อมูลใน database so จะแสดงว่าช้าๆอันดับโดยอันดับและวันนี้อันดับที่เด็กจะแสดงว่าใช้ Express so ที่เด็กเราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ครับ so ข้างใน terminal window นี้หรือ terminal window นี้ทั้งสองก็ได้ครับใช้วิธีข้างในโฟลเดอร์นี้โฟลเดอร์อะไรก็ได้ผมจะสร้างโฟลเดอร์ Express tutorial และหลังจากนั้นจะมี Express tutorial ที่นี้ไม่มีอะไรข้างใน Express tutorial so cd into Express tutorial และไม่มีอะไรข้างในนี้เราจะใช้ command npm init -y ผมอยากใช้ auto install npm init -y คือ auto setup npm หรือ node ข้างในโฟลเดอร์นี้ครับและข้างในนี้จะแค่สั่งpackage.json file และข้างใน package.json file มีชื่อมี version description main index.js entry point และมี scripts และ keyword และทั้งหมดไฟล์นี้ครับ so ติดตั้ง express อย่างไรครับข้างในโฟลเดอร์นี้ผมจะแค่สั่งactually let's do this bring this up แค่เขียนว่าข้างใน express tutorial จะเขียนว่า npm install Express และหลังจากนั้นจะมี Node modules และข้างใน Node modules ทั้งหมดนี้จำเป็นต้องใช้เพื่อ Express และ Express ที่นี้ครับ
และหลังจากนั้นมี dependencies express ข้างในนี้แล้วครับ so ติดตั้ง express แล้ว this is a fast way นี่คือวิธีเร็วเพื่อสั่ง express alright so ข้างใน express tutorial ผมจะสั่ง backend folder so maker backend actually ก่อนนั้นครับผมจะแค่ touch server.js แค่นั้นครับเพราะว่าผมแค่อยากแสดงว่าวิธีธรรมดาใช้ express อย่างไรครับ so ข้างใน server.js จะใช้ basic setup getting started และ installing hello world so ข้างในนี้มีโค้ดเพื่อเขียนว่า hello world copy ทั้งหมดนี้ได้ครับ so copy นี้และใส่ข้างใน server.js so มี server.js มี package.json package lock.json และมี node modules มี server.js ผมจะแค่ใส่ข้างในนี้และ save แบบนี้ครับและข้างใน express tutorial window ผมจะแค่เขียนว่าผมจะแค่เขียนว่า npm start actually ขอโทษครับผมทำผิดจำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้างใน package json จำเป็นต้องลบ test ลบนี้และข้างใน scripts เขียนว่า dev run dev start แล้วแต่คุณครับผมจะใช้วิธีใช้คำศัพท์ dev แต่ว่า dev or use any word you like other than build or production อันนี้ build or production มีส่วนมากจะมีวิธีเฉพาะก็นี่คือใช้ dev ที่นี้ครับ so dev และมี colon ที่นี้ครับและมี double quotes สำคัญมากข้างในเพราะว่าทั้งหมดนี้คือ JSON objects อันนี้ทั้งหมด JSON objects จำเป็นต้องใช้ double quotes ที่นี้ so double quotes สำคัญมากข้างในนี้จะเขียนว่า node server.js แค่นั้นครับและ save นั้นได้ครับและ npm run dev และทีนี้ express tutorial dev และมี node server.js และ example app listening at http localhost 3000 อันนี้มาจากที่ไหนครับมาจากที่ไหนมาจากที่นี้ครับ so example app listening at http localhost และ port คืออะไร port ข้างบนที่นี้คือ port 3000 so จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง port 3000 so ผมจะไปถึง localhost port 3000 hey มี hello world ข้างบนที่นี้ hello world มาจากที่ไหนครับมาจากที่นี้เรียกว่า app.get และ app.get path และมี request และมี response และข้างใน request และ response มี response.send hello world app คืออะไร get คืออะไรอันนี้ทั้งหมดดูแปลกมากไม่เคยเห็นนี่โอ้ยไม่อยากเรียนภาษาใหม่ครับไม่เป็นไรจะไปช้าๆเลยข้างในนี้เราจะใช้ express so ข้างบนมี import อันนี้เหมือนกันจาก react อันนี้ import express from express so ใช้วิธีเหมือนกันเพื่อexpress จำเป็นต้องใช้imports แบบนี้ครับ so we do a constant so const express equals require และข้างในนี้มี express so that is the same thing อันนี้คือทั้งสองนี้คือเหมือนกันและเราจะใช้วิธีนี้ใน express เปลี่ยนไปในอนาคตได้แต่ว่าผมจะแนะนำว่าใช้วิธีเหมือนกันเพื่อ express use whatever the method they provide here as opposed to trying to change it to ECMA or ECMA 6 I think it is so หลังจากนั้นเราจะใช้คำศัพท์ app และเรียกว่า app คือ express ก็ใช้วิธี get method ที่นี่และใช้ URL method so อันนี้คือ get มี post method ได้ด้วยครับมี put method มี delete method มี create or มี post method so มีทั้งสองมีทั้งหมด method มาข้างใน app so ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง postman so ข้างในนี้มี postman ที่นี้ใช้ new request so new collection และผมจะเรียกว่านี้
rename. So this will be express requests. และข้างในนี้จะสั่ง express ไหมครับ so add request และข้างในนี้มี get request. Alright. และ localhost 3000 มี get request ที่นี่ไม่ต้องเขียนอะไรข้างใน authorization headers body prerequisite script prerequisite scripts ไม่มีอะไรข้างในทั้งหมดนี้แค่จะเขียนว่า send และมี hello world hey มาแล้วครับ cool we have request status 200 awesome แต่ว่าข้างในนี้มี regular text express ใช้ API ส่วนมาก API อยากกลับ JSON object so กลับตบ JSON object ได้ไหมครับได้ครับ so ถ้าเกิดว่าเราอยากกลับ JSON object res.send is usually used for web page responses และ res.json response.json มี object เขียนว่า object ข้างในนี้So ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า res.json และมี message hello world as an object send ได้และหลังจากนั้นขอโทษครับ so ที่นี่มีปัญหาจำเป็นต้อง stop และ restart server และหลังจากนั้น changes จะมาแล้วและ send ได้และที่นี่มี message hello world as an object hey awesome cool เราเปลี่ยนไปนั้นโอเค coolถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นว่าข้างใน request คืออะไร actually before doing the request ผมแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ object ธรรมดา or object เปลี่ยนไปข้างในนี้ so let's say we want to change this object I want to the updated changes save ที่นี่และที่นี่ผมจะเขียนว่า send hey ทำไมไม่เปลี่ยนไปที่นี่ผม save ข้างในนี้ file save ที่นี่แล้วและผมเขียนว่า send ที่นี่ทำไมไม่เปลี่ยนข้างล่างเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ node ธรรมดา node server js ข้างใน package json ที่นี่เขียนว่า node server jsจะไม่เห็น changes ข้างใน server js ก็ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปข้างในไฟล์นี้จำเป็นต้องหยุด server และเริ่ม server อีกครั้งและหลังจากนั้น changes จะ reload โอเค cool นั่นคือปัญหามากวิธีไม่ดีก็แก้ปัญหานั้นอย่างไรครับใช้ package npm install node mon โอเค cool install node mon ได้ครับและหลังจาก node mon ติดตั้งแล้วเราไปข้างใน package json และข้างใน package json เปลี่ยนไป node ถึง node mon so dev ที่นี้ผมจะ comment out นั้นได้ครับและเขียนว่า dev และเขียนว่า node mon server.js I don't know if I can comment that out that way I want to have just a regular comment I guess I can't do a comment in there actually dev node let dev node mon เขียนแบบนั้นได้ครับ so เขียนlet's do lowercase there we go so ข้างในนี้เขียนว่า npm run dev node mon และทีนี้จะเห็นว่า hey node mon version และ to restart at any time enter rs so rs and we can restart and example app listening so node mon starting node server js and watching extensions จะเห็นว่าถ้าเกิดว่า save js mjs หรือ json จะ restart นี้อัตโนมัติครับ so ผมจะแค่ใช้นี้ในข้างๆและผมจะเปลี่ยนไปไฟล์ของเราและเราจะเห็นว่าอันนี้จะ reload so ข้างใน server js reduce that font a little bit there we go this is an example
to show how NodeMon auto reloads. So จะ save ที่นี้ and เราเห็นว่า example app listening เราเห็นที่นี้เปลี่ยนไปและที่นี้จะ send อีกครั้ง hey this is an example to show how NodeMon auto reloads ไม่ต้องหยุด server ไม่ต้องเริ่มอีกครั้ง so now server จะ hand changes autonomous ข้างในนี้แล้วครับ so app.get มี post app.post และถ้าว่าเราอยากใช้ post ที่นี่และเราจะใช้ request และ response ทั้งหมดทุกวิธีที่นี้จะมี request and response ขอโทษครับ request และ response และข้างในนี้เราเขียนว่า res.json object ที่นี้ message this is a post request เรารู้ว่า post request อย่างไรครับมาถึง postman และเปลี่ยนไปนี้ถึง post และเขียนว่า send และที่นี้ this is a post request เพราะว่ามาจากที่นี้ครับ so มี app.post และมี res.json message this is a post request ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่า post request หรือ post method คืออะไรหรือ request method คืออะไร console.log request so req คือ request อันนี้คือสถานที่ที่แรกเป็น request สถานที่ที่สองเป็น response ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไป req ถึงจริงๆเขียนว่า request จริงๆเขียนว่า response แต่ว่าส่วนมากจะเห็นว่า res และ req เป็น shorthand notation so เป็นสั้นๆกว่าเพื่อ request เพื่อ response so ข้างบนผมจะเขียนว่า app.get และ request และ response request and is a long form for req response is a long form for res usually it is written shorthand req res แค่นั้นแค่อยากใช้ comment ข้างบนเพื่อ reference ครับ so ข้างใน post นี้ผมจะแค่ send อีกครั้งที่นี้เขียนว่า post ที่นี้และ send post และทำไมไม่มี console ที่นี้ oh no console ที่ไหน console ข้างในนี่ครับ console ข้างใน terminal ของเราครับ so ถ้าเกิดว่าเราจะเห็นข้างในนี้มีข้างบนจะมีวิธีเขียนว่าrequest type คืออะไรอันนี้คือทั้งหมดข้อมูลของ request there's a lot of information ข้างใน request มีหลายข้อมูลข้างในนี้ so ถ้าเกิดว่าเราจะไปข้างบนและเราจะเห็นว่าit's a lot of info 1 second there we go there's the top of it so มี incoming message ที่นี่object model high water buffer มีทั้งหมดข้อมูลแบบนี้และเราจะเห็นว่าwhere did it go request type or method ทำไมตาของผมไม่ทำงานถูกต้องครับdid I miss it there's my headers and there we go method post ที่นี่ครับ it's buried แต่ว่า request.method คือ post ถ้าเกิดว่าเราอยากเรียก method ที่นี่ธรรมดาเขียนว่า request.method ข้างในนี้ so เขียนว่า .method ธรรมดาได้และผมจะตี send อีกครั้งที่นี่และเราจะเห็นว่าที่นี่มี post เขียนว่าที่นี่ so ถ้าเกิดว่าเราอยากเช็คมี request method คืออะไรเช็คได้ครับแต่ข้างในนี้ app.post จะ filter เพื่อเราแล้วครับ so หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ put request เพราะว่า put เพื่อ updates มี app.put slash และ request response
และ res.json message this is a put request และเราจะ console.log request.method อีกครั้งครับและทีนี้จะเปลี่ยนไป post ถึง put และ send this is a put request และข้างใน message ของเรามี put ทีนี้ครับ hey awesome so it's starting to make sense และล่าสุดมี delete method so me put let's capitalize this to post so this will be the same thing as create delete is remove or delete so app.delete le slash le request response and me console.log response.json or whoops ขอโทษครับ request.method และข้างหลัง response.json และข้างในนี้มี object message มี this is a delete request และข้างในนี้เขียนว่า put และ delete และ this is a delete request และข้างใน terminal ของเรามี delete hey awesome ทั้งหมดวิธีที่นี้มาแล้วครับ so มี5วิธีมี get มี post มี put delete 4วิธีขอโทษครับมี4วิธี get post put and delete โอเคเขียนโค้ดเยอะเพื่อทั้ง4วิธีนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ chaining I can chain these requests together และ app.route และข้างในนี้ .slash.get request response และ return or response.json และข้างในนี้ message chained result chained get result ขอโทษครับและข้างบนผมจะลบทั้งหมดนี้ comment out ทั้งหมดนี้เพื่อตัวนี้ and oops did I route sort of undefined oh weird oh there we go ขอโทษครับ so ทีนี้ there we go cannot deleteขอโทษครับเปลี่ยนไปถึง get และ send chained get result hey cool ทำไมใช้วิธีแบบนี้ครับเพราะว่าใช้ get ที่นั้นใช้ post ที่นี้และใช้วิธีเหมือนกันใช้ทั้งหมดจะมาถึงURL ที่นี้ธรรมดาและไม่ต้องเขียนว่า1 2 3 4 function ทั้งหมดเขียนว่า function ทั้งหมดข้างในนี้ได้ครับ so what we can do is the same thing เขียนว่า get แบบนี้และใส่ข้างใน post แบบนี้ได้ครับ chained post result และข้างในนี้เปลี่ยนไปถึง post and เปลี่ยนไป chained post result hey wait อันนี้ซับซ้อนมากทำไมเขียนแบบนี้ไม่เข้าใจ okay so the cool thing about this is ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ทั้งหมด function บน single URL ใช้ได้ครับและผมจะแค่เขียนว่าวิธีข้างบนนี่คือ const and basic response request response และข้างในนี้ผมแค่อยาก response.json และข้างในนี้ผมจะเขียนว่า message และเขียนว่าข้างในนี้ this is a chained response okay so มี request มี response ที่นี้เปลี่ยนไปนี้ลบนี้ได้ครับและเขียนว่าข้างใน get basic response เขียนแบบนั้นได้ครับ so ถ้าเกิดว่าจะมาถึงที่นี้ get
เขียนว่า send this is a chained response wait can I do that for this as well ใช้ได้ครับ basic response hey that seems pretty cool so ไม่ต้องเขียนว่า code เยอะมาก this is a chained response awesome very simple ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไป basic response ถึง response อื่นใช้ได้ใช้ฟังก์ชันอื่นๆข้างในนี้ได้ครับ so โอเคอยากแสดงว่าใช้ app route อย่างไรครับโอเค so ส่วนตอนนี้เราใช้แค่ forward slash ถ้าเกิดว่าเราอยากไปถึง actual page or actual request or specific request specific ID ผมอยากใช้ specific ID ผมอยากใช้ detail page for item number 1 or detail page ใช้ผ่านข้อมูลข้างในนี้อย่างไรครับเพื่อนั้นผมจะ comment นั้นและ comment นี้และผมจะ uncomment app.get ข้างบนและ actually let's recomment that and do specific let's do app.get and we'll do this for getting parameters or specific information from the URL so get ในสถานการณ์นี้ผมอยากใช้ detail page หรือใช้ที่นี่เบอร์1เบอร์2เบอร์3ผมอยากใช้ข้อมูลนาน so ทีนี้ไปถึงสถานที่อะไรไป ID และข้างในนี้ใช้ request response และข้างในนี้ response or console.log request.params parameters และข้างในนี้จะแค่เก็บแบบนั้นและเขียนว่า get ที่นี้และ send และ this ไม่มี response.send อันนี้จะทำอะไรบ้างครับจะ hang it won't ever complete it'll just keep running แต่ว่าข้างในนี้มี response มี console ID เบอร์3 ID มาจากที่ไหนและเบอร์3มาจากที่ไหนครับเบอร์3มาจากที่นี่จริงๆเป็น string 3เป็นไม่มีเบอร์จริงๆเป็น string ทั้งหมดที่นี่จะเปลี่ยนไปถึง string so ที่นี่จะมี dictionary ID มาจากที่ไหนครับ ID มาจากคำศัพท์นี้ครับ so ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า random stringเขียนแบบนั้นได้ครับและ send อีกครั้งและข้างในนี้มี random string โอเค cool ทำไมอันนี้สำคัญเพราะว่าข้างใน response.json เขียนว่า message และข้างในนี้ใช้ template tags หรือ tildes ข้างๆเบอร์1เราเรียนนี้ในเรียน React so เขียนว่า you wanted to get info on ID $request.params.id or random string so เขียนแบบนั้นได้ครับและเขียนว่า send and you want to get info on ID 3 hey now 5 hey เปลี่ยนไปถึง ID 5มี dynamic routes ตัวนี้ครับ hey that's pretty cool so มี dynamic route ที่นี่ครับเขียนแบบนี้ได้ครับ alright not bad โอเค so เราเห็นว่ามีหลายสิ่งที่แบบนี้มี chaining วิธีแบบนี้ครับและใช้ฟังก์ชันตัวเองแบบนี้และใช้เฉพาะ or ข้อมูลเฉพาะนี่ทำไมแสดงทั้งหมดวิธีนี้ครับเพราะว่าผมอยากแสดงว่า structure ของ Express ใช้งานอย่างไรครับส่วนมากข้างใน production project จะเห็นว่า project structure แบบนี้ครับ so ข้างในนี้ผมจะที่เด็กสร้าง folder backend so ข้างใน Express tutorial มี folder structure node module package json package lock json และ server js ผมจะสร้าง folder make their backend so ที่นี้ cd into backend และข้างใน backend ไม่มีอะไรเราจะใช้ server js ข้างใน backend ของเราครับ so ผมจะย้าย server js move server.js to backend so ลบจากที่นั้นและใส่ข้างใน server.js โอเค
มีปัญหาครับเพราะว่า hey wait a minute module not found oh no we broke our application ของเราเต็กแล้วไม่ดีไม่เป็นไรเปลี่ยนไปข้างใน package JSON ได้ครับและเขียนว่าแค่จำเป็นต้องเขียนว่า backend/server.js และควรอัปเดตนี้ถ้าว่าเราอยากใช้ node ในอนาคตใช้ได้ครับ and that's all we have to do so ถ้าว่าเราเปลี่ยนไปpackage JSON จำเป็นต้อง reload นี้และหลังจากนั้นทำงานทั้งหมดถูกต้องครับถ้าว่าเราจะเขียนว่า send ที่นี่ hey we got an ID of 5เขียนว่าที่นี่ ID of 4 so อันนี้ทำงานถูกต้องครับ alright perfect so server.js ข้างในนี้แล้วครับและมี routes ที่นี่ okay cool now จริงๆไม่อยากใช้ route destination route ไม่อยากใช้ข้างในนี้ควรใช้ destination route ข้างใน routes folder so ข้างใน backend vector folder ของ routes และข้างใน routes folder จะ touch routes app routes.js so app routes.js เราจะใช้ routes ข้างในที่นี่ครับso จะที่เด็ก import express so const express equals require express และเราจะใช้คำศัพท์ router ทำไมใช้ router ไม่ได้ใช้ app ทำไมไม่ใช้ app so we're going to use the router module from express ทำไมครับ because the router module segregates information the app module is a global wrapper so เราอยากใช้ segmentation ของ apps ของเราและใช้ app global เพื่อ routing ข้างใน application เฉพาะso think of this ถ้าเรามีประสบการณ์กับ Django จะแสดงว่ารูปแบบใช้งานอย่างไรครับ so มี express.router เขียนว่าแบบนี้และข้างในนี้มี router.get และข้างในนี้มี .slash และข้างในนี้จะเขียนว่า request response และ response.json message this is from the router module และข้างหลังจำเป็นต้อง export router module so our first export module exports equals to router ส่วนมากจะเห็นว่าข้างใน React ธรรมดามี export default router ใน Express เขียนว่า module.exports equals to router slight difference but it's not too bad annoying รำคาญเข้าใจรำคาญมากผมจะตกลงแต่ว่าผมเห็นด้วยแต่ว่าเขียนแบบนี้ alright so ใช้งานอย่างไรข้างใน server.js ผมจะแค่ comment out นี้ comment นี้และข้างใน project ของเราครับจำเป็นต้อง import router ข้างบน so const app routes จาก require ./routes/app routes และ app routes ใช้งานอย่างไร app.use เพื่อ default route app routes hey wait a minute much simpler much smaller app.use คือคำศัพท์ใช้เพื่อ URL นี้ใช้ app routes มาจากที่ไหนครับมาจากที่นี่และข้างในนี้มี / มี default route ข้างในนี้ด้วยครับ so ถ้าเกิดว่ามีวิธีการใช้ get request ข้างใน project และ get request ข้างในนี้ถ้าเกิดว่ามี request เพื่อที่นี้ request get post อะไรก็ได้ทั้งหมดจะ forward ถึง app routes และทั้งหมด forward ถึง app routes และใช้วิธีข้างใน router นี้ครับ so let's try this มี localhost ที่นี่มี get request มี basic route ที่นี่และ this is from the router module hey that's pretty cool ทำไมเขียนแบบนั้นครับเกิดอะไร again
เราใช้ get request จาก postman ของเรา get request ไปถึงURL ธรรมดา URL primary URL และหลังจากนั้นจะ route ถึง app routes. So if you're familiar with Django, this is the global urls.py within the project folder. Soอันนี้ใช้ this would be something like path slash let include app routes dot urls เขียนว่าคล้ายๆกันนั้นครับ so these two would be the same ถ้าเกิดว่าชินกับ Django ถ้าเกิดว่าไม่ชินกับ Django ไม่เป็นไรครับแค่อยากแสดงว่าทั้งสอง framework คล้ายๆกันข้างในความคิดอย่างไร so มี app.use และข้างใน app routes this is the local urls file and this combines the view in the response so อันนี้คือ view ข้างใน response ด้วยครับ so ถ้าเกิดว่าอยากทำความสะอาดนี้มากกว่านี้เขียนว่า controllers folder so ข้างใน backend folder จะใช้จะแยกฟังก์ชันนี้จากที่นี้ครับเราจะแยกฟังก์ชันนี้และเขียนว่าข้างใน controllers so make dir controllers dot or controllers folder let touch controllers app controller dot js so ข้างใน app controller dot js จะ paste in request response แต่ว่าใช้ const basic response or get response ใช้ get responseใช้วิธีนี้ได้ครับ so this is our get response และใช้ module dot exports equals to get response แค่นั้นครับ so ข้างใน app routes เขียนว่าข้างในนี้ get response ทีนี้ครับและจะ auto import get response require controllers app controller จากนั้นเราจะใช้ get response hey cool so ใช้วิธีข้างในนี้ได้ครับ so let's try and see if it works and this is from the router module let's change this is from the router or from the controller route controller and refresh and send this is from the route controller very cool awesome ทำไมเขียนแบบนั้นทำไมแยกเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราอยาก scale express ของเราครับทีนี้มี server.js เป็น main entry point app.use ได้ครับและมี default route ที่นี้และ app.routes or app/routes ที่นี้จะไปถึง app routes ข้างในไฟล์นี้และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนไป responses เปลี่ยนไปได้ครับเปลี่ยนไปข้างใน app controller มี post response มี put response มี delete response or มี delete function แล้วแต่คุณครับใช้งานได้ครับ so let's build out another one real quick มี router.get มี router.post และไปถึงที่นี้และเขียนว่า post response อันนี้คือ post request นี่คือ post response มาจากที่ไหนครับเขียนว่าข้างใน app controller so const post response request response le res.json le message this is a post response ถ้าเกิดว่าสะดวกเขียนว่า this is a create view or const create view เขียนว่าแบบนั้นได้ครับ create view เขียนว่าแบบนั้นได้เขียนว่านี่คือ list view แล้วแต่คุณถ้าเกิดว่าสะดวกกับ Django อันนี้คือเหมือนกันนี่คือ list view อันนี้คือ create view so เขียนแบบนี้ได้และข้างในนี่มีจะทำ destructuring ข้างในนี้เขียนว่า list view และเขียนว่า list view create view และข้างใน app routes เขียนว่า
oops, let's get rid of that และ list view และ create view และเขียนแบบนั้นได้และทีนี้จะทำ post และมี this is a post response so ถ้าเกิดว่าสะดวกกับ Django อันนี้คือ URL file ของ Django เราจะเรียก view จาก views file จริงๆครับ the views file the controllers เหมือนกันครับ this would be the same thing as class list view or function or define or def list view so เหมือนกันจาก Django so ถ้าเกิดว่าชินกับ Django อันนี้รูปแบบคล้ายๆกันนั่นครับ so then ถ้าเกิดว่าเราจะต่อไปมี list view มี create view มี const update view และมี request response และข้างในนี้ res json this is a update view and ติดตั้งที่นี่ได้ครับมี router.post มี router.put และ slash และมี update oops ยังไม่ export update view และข้างใน app routes มี update view and มี put request ที่นี่เขียนว่า put และ send ได้ this is a update response และล่าสุดเราจะใช้ delete view and ถ้าเกิดว่าใช้ delete view ผมจะแสดงว่าวิธีการอื่นเพื่อ delete view so we can do const delete view และ request response และ response.json message this is a delete response cool เพิ่มข้างในนี้ได้ครับ delete view awesome ในข้างใน app routes ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยครับ so มี router dot route ใช้แบบนี้ได้ครับและมี / dot get list view dot post create view dot put update view และ dot delete view ว้าวลบทั้งหมดนี้ได้ครับและทั้งหมดมีข้างในหนึ่งสายได้ครับมีทั้ง4วิธีข้างในหนึ่งสายแบบนี้และจะไปถึง delete view และเขียนว่า delete hey this is a delete response very cool this is a put response ทีนี้ this is a update response or a put response มี post อันนี้คือ this is a post response และมี get อันนี้คือ get response hey very cool so ทั้งหมดนี้วิธีง่ายกว่าธรรมดาครับ so all of that wrapped down into a single app controller มีทั้งหมด view ที่นี้มี app routes chained together และมี server.js คือ entry point แค่เขียนว่าหนึ่งสิ่งที่แบบนี้หรือหนึ่งสายแบบนี้และจำเป็นต้อง import app routes แค่นั้นครับ okay so ถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่ม application so test application or another app let's call this posts so touch routes / posts routes .js so ถ้าเรามี application ของ posts or comments let's make it posts and touch so ข้างใน posts routes มีจะใช้ express และ router so const express equals to require express และข้างหลัง const router equals to express dot router capital R สำคัญมากและข้างในนี้เขียนว่า const or ขอโทษครับ router dot get และข้างในนี้ / และข้างในนี้จะแค่เขียนว่า request และ response or actually ควรเขียนว่า controller เพื่อนั้นครับเขียนว่า touch controller post controller or posts controller .js so ข้างในนี้มี post controller .js so ข้างในนี้ const post list view
equals to request response.json message. This is from the post app get request or list view. แล้วแต่คนและจะ save นี้ module.exports equals to post list view. Cool. ข้างใน post routes จะเขียนว่า post list view แบบนี้ได้และ post list view มาจากข้างบนได้แต่ว่าข้างในแอปของเราไปถึง post ใช้นี้อย่างไรครับจำเป็นต้องเรียกว่า or ที่เรียก exports equals to router เขียนแบบนี้ได้ครับและข้างใน server.js มี app routes const posts routes or post routes equals to require routes /post routes และข้างล่างใช้ app.use/posts and post routes เขียนแบบนั้น so ถ้าเราจะไปถึง /posts ทำไมเพราะว่าเราอยากใช้ URL นี่คือ global URL นี่เหมือนกันเขียนว่า path/post include postroutes.urls so มี posts ที่นี่และจะเขียนว่า send hey this is from the post app list view hey that's pretty cool so มี URLs มี default URL มี app specific URL และใช้ post routes ที่นี่และข้างใน post routes มี get request very cool ยังไม่สั่ง post request so ถ้าเกิดว่าเขียนว่า post request ที่นี่จะเกิดอะไร hey we get an error cannot post standard no worries เก็บปัญหานั้นได้แต่ว่าก่อนนั้น import post list view จาก controller ข้างใน post controller และข้างใน post controller มี function แบบนี้ so วันนี้แค่อยากแสดงว่าสำคัญมากที่สุดคือ npm init ที่เราทำ npm init ข้างใน express tutorial มี npm init สั่ง package.json หลังจากนั้นเราติดตั้ง express npm install express so ที่นี้มีที่ไหนครับ and สั่งที่ไหนที่นี่ so ที่เด็กเราทำอะไรบ้าง that's all the response stuff so ผมแค่อยากทบทวนเราทำอะไรบ้างครับทบทวนเราแค่สั่งfolder ใหม่เขียนว่า npm init ข้างใน express tutorial folder สั่ง package.json file ที่นี่และหลังจากนั้นเราติดตั้ง express so npm install express หลังจากติดตั้ง express เราสั่ง server.js file เราสั่งทั้งหมดroutes นี้ app.get app.post app.put app.delete ทั้งหมดนั้นและแสดงว่าใช้วิธีของเรียกข้อมูลเพิ่มหลังจาก URL และใช้ parameters อย่างไรครับและแยกapp.get อย่างไรถึง route และ function ข้างบนและใช้ chaining อย่างไรด้วยครับ so หลังจากนั้นเราแยก or สั่ง backend folder ใส่ server ข้างใน backend folder และ update scripts for node and node mon เพื่อ tracking changes ข้างใน files ของเราครับเพื่อ automatic listening นั่นคือสำคัญมากและหลังจากนั้นเราสั่ง routes file และมี app routes และติดตั้ง app routes กับ app controllers so อันนี้จริงๆคือ views ถ้าเกิดว่าชินกับ Django ถ้าเกิดไม่ชินกับ Django ไม่เป็นไรครับแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าอันนี้คือ function จริงๆครับเราจะในอนาคตใช้ function แบบนี้คุยกับ database ในอนาคตและหลังจากนั้นเราจะใช้ function แบบนั้นข้างใน chaining เพื่อ URL นี้ครับ so ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ route อื่นเราใช้เพิ่มroute อื่นๆเขียนว่าข้างในนี้ได้ครับ so that's really it เราสั่ง application ไม่สั่ง post application ด้วยครับและแสดงว่าติดตั้ง post application อย่างไรแค่สั่ง post route folder และ post views ด้วยครับ so much smaller much more lightweight แต่ว่ารูปแบบ
คล้ายๆกันกับ Django ด้วย so ถ้าเกิดว่ารู้ Django ดีขึ้นจะอันนี้เห็นรูปแบบเร็วกว่าธรรมดาถ้าเกิดว่าไม่ชินกับ Django ไม่เป็นไรเขียน Express code แบบนี้หลายครั้งเพราะว่าดูแปลกมากกว่า React ธรรมดา so get used to this code ความคิดอย่างไรผมจะแสดงว่าในอนาคตและติดตั้งกับ database จะแสดงว่าในอนาคตแต่ว่าเพื่อวันนี้แค่อยากแสดงว่า basics ของ Express และใช้ Express อย่างไรและติดตั้งใช้อย่างไร or ตรวจสอบอย่างไรใช้ Postman ในอนาคตจะติดตั้งกับ React จริงๆและเราจะเห็น request จาก Django หรือจาก React ถึง Express และติดตั้ง React และ Express ด้วยกันครับวันนี้แค่อยากตั้งใจบน Express และใช้ Postman เพื่อ testing ครับ alright so ถ้าเกิดมีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันในอนาคตครับ alright bye everybody